คุณผู้ชมครับปกตินะเวลาเราพูดถึงเรื่องสงครามตัวเลขมันควรจะลดลงใช่ไหมครับอย่างเช่นส่งทหารไป100คนกลับมาได้90หรือไม่ก็ส่งไป50กลับมา30ประมาณนั้นใช่เลยค่ะสงครามก็คือการสูญเสียอยู่แล้วอย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีคนเจ็บหรือไม่ก็ไม่ได้กลับด้านกันบ้างแต่เชื่อไหมครับวันในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยมีสงครามอยู่ครั้งหนึ่งที่มันส่งทหารไปแค่80คนแต่พอตอนเดินแถวกลับบ้านดันมีทหารกลับมา81คนซะงั้น ฮะเดี๋ยวนะคะนี่มันไม่ใช่แค่ไม่สูญเสียแล้วนะนี่มันคนงอกชัดๆเลยจ้าใช่เลยครับ แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องผีนะ ไม่ใช่ตำนานหลอกลวงอะไร แต่มันคือเรื่องจริงๆของประเทศเล็กๆในยุโรปชื่อว่าลิกเทนสไตน์ครับ เอาละเราต้องย้อนกลับไปปีคศ1866นะครับ ยุโรปตอนนั้นกำลังเดือดกับสงครามออสโตรปรัสเซีย หรือที่เรียกกันว่าสงคราม7สัปดาห์ อ๋อนี่ศึกแย่งความเป็นใหญ่ในโลกเยอรมันใช่ไหมคะระหว่างออสเตรียกับรัสเซียถูกต้องเลยครับ แล้วก็ปัญหามันอยู่ตรงที่ลิกเทนสไตน์เนี่ยเป็นประเทศจิ๋วมาก แต่ตอนนั้นเนี่ยมันยังเป็นสมาชิกของสมาพันธรัฐเยอรมันอยู่ ตามกฎหมายนะ พอพี่ใหญ่อย่างออสเตรียสั่ง น้องเล็กก็ต้องส่งทหารไปช่วยรบด้วย เดี๋ยวนะคะทั้งประเทศมีทหารกี่คนกันแน่คะเนี่ยเอ่อ รวบรวมกันได้ 80 นายทุ่นท่วนเลยครับ นำโดยร้อยเอกปีเตอร์ไรน์เบอร์เกอร์ 80คนนี่มันขนาดทริปทัศนศึกษามากกว่าสงครามแล้วนะคะเห็นด้วยไหม จริงๆ แล้วนะครับที่น่าสนใจคือสภาลิกเทนสไตน์ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้สุดๆ เลย ไม่มีใครอยากให้ลูกหลานไปตายในสงครามของคนอื่นหรอกครับ แล้วสุดท้ายทำยังไงคะ เจ้าชายโยฮันที่2ใช้กลยุทธ์เนียนมากครับ คือส่งทหารไปแต่ไม่ส่งไปยิงใคร งงไหมครับ อ๋อ ฟังดูเหมือนเล่นคำแต่โคตรฉลาดเลยนะคะจริงใช่เลย กองทัพ 80 นายถูกส่งไปประจำการที่ช่องเขาสติลเซอร์ยอกบนเทือกเขาแอลป์สชายแดนออสเตรียอิตาลี ภารกิจคือเฝ้าระวังนะครับ ไม่ใช่บก ๆ เดี๋ยวนะคะ สติลเซอร์ยอร์กนี่วิวสวยมากๆ ไม่ใช่เหรอคะ ใช่เลยครับคุณผู้ชม ในขณะที่ทางเหนือยุโรปรบกันเลือดสาดทหารลิกเทนสไตน์ของเรากำลังใช้ชีวิตแบบ working holiday บนภูเขาเลย อ้าว นี่มันไปตั้งแคมป์มากกว่าไปรบซะอีก จริงๆนะครับบันทึกประวัติศาสตร์บอกว่าแทบไม่มีการประทะเลย กิจกรรมหลักคือเดินลาดตระเวน ดื่มไวน์สูบไป๊ป์แล้วก็ชมวิวแอลป์ส โอ้โห ค่ะ นี่มันสงครามที่ออฟฟิศเรายังโหดกว่าเลยนะคะ จนสงครามจบในเดือนกรกฎาคมออสเตรียแพ้ แล้วก็ถึงเวลาที่กองทัพลิกเทนสไตน์ต้องเดินทัพกลับบ้านแล้ว แล้วชาวบ้านก็น่าจะโล่งใจมากเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ทุกคนออกมาต้อนรับกัน แล้วก็มีคนเริ่มนับ 1 2 3เดี๋ยวนะ เกินเหรอคะ ใช่ครับ ไป 80 กลับมา 81 โอ้โห แล้วคนที่ 81 คือใครกันแน่คะเนี่ย เอาละตำนานยอดฮิตเล่าว่าทหารลิกเทนสไตน์ไปผูกมิตรกับเพื่อนชาวอิตาลีจนเขาประทับใจมากๆ เลยขอเดินกลับมาด้วยซะงั้น ฟังดูน่ารักเหมือนนิทานเลยค่ะ เกือบเชื่อแล้ว แต่ในฐานะ Zero to No นะครับ เราขุดเอกสารดูแล้วพบว่าความจริงมันคือ ไม่ใช่เพื่อนอิตาลีงั้นหรอคะ ไม่ใช่ครับ แต่เป็นนายทหารออสเตรียชื่อร้อยเอกราดิงเกอร์ตำแหน่งคือเลียซองออฟฟิเซอร์นายทหารประสานงานที่มาส่งกองทัพกลับบ้านนะครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือชาวบ้านนับรวมเขาไปด้วยซะงั้น ใช่เลยครับ พิธีจบเขาก็กลับหน่วยตัวเอง แต่ที่แท้เรื่องเล่าปากต่อปากมันสนุกกว่าเอกสารเยอะ ตำนานเลยถือกำเนิดขึ้นมา ถึงจะไม่ใช่เพื่อนอิตาลีแต่ก็ยังเป็นสงครามที่ไม่มีใครตายเลยนะคะ น่าทึ่งจริงใช่ครับ แล้วก็นั่นนำไปสู่การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ในปี 1868 ลิกเทนสไตน์ประกาศยุบกองทัพถาวรเลย ๆ ยุบจริงๆเหรอคะ ไม่มีทหารเลย ครับ พวกเขาเลือกใช้ความเป็นกลางและการทูตแทนปืนเลย จริงนะคะ จากเรื่องตลกคนงอกกลายเป็นบทเรียนของรัฐเล็กไปเลย น่าทึ่งมาก ใช่เลยครับ บางประเทศป้องกันตัวด้วยกองทัพ บางประเทศป้องกันตัวด้วยอาวุธ แต่ลิกเทนสไตน์ป้องกันตัวด้วยการไม่เป็นศัตรูกับใคร ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to No ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป